นะคราวนี้เราจะทดลองทำโมเดลของพายุหมุนกันนะไอพายุหมุนเนี่ยมันเกิดจากในธรรมชาติเนี่ยมันเกิดจากอากาศร้อนที่ลอยตัวขึ้นไปแล้วมีอากาศเย็นที่วิ่งเข้ามาแต่ว่าอากาศที่เย็นวิ่งเข้ามาเนี่ยมันวิ่งเข้ามาแล้วมันไม่ได้ชนกันพอดีมันแบบว่ามันชนกันเฉียงแล้วมันก็เกิดการหมุนล้อมไอ้รอบความร้อนตรงนี้เพราะอากาศเย็นที่เข้ามาพอโดนส่วนที่ร้อนๆเนี่ยมันก็กลายเป็นอากาศร้อนแล้วลอยขึ้นไปอากาศเย็นใหม่ก็วิ่งเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็วนไปวนแล้วก็ขึ้นไปกลายเป็นพายุหมุนขึ้นไปคราวนี้เนื่องจากเราจะทดลองทำในห้องเนี่ยมันก็ต้องใช้ความร้อนที่มันชัดเจนหน่อยใช่ไหมก็ต้องทำให้อากาศร้อนมากๆตรงนี้เราก็จะใช้เชื้อเพลิงเช่นแอลกอฮอล์เนี่ยใส่ไว้ในถ้วยนี้แล้วจุดไฟปุ๊บมันก็ร้อนอากาศร้อนตรงนี้มันก็จะลอยขึ้นไปอากาศเย็นก็ไหลเข้ามาแต่ว่าอากาศเย็นมันเข้ามาทุกทิศทุกทางแล้วมันก็ชนกันเพราะฉะนั้นพอมันชนกันมันก็ไม่เกิดการหมุนการอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไฟมันก็อยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็อากาศร้อนก็ลอยเลยขึ้นไปไม่มีทิศทางเลยเท่าไหร่นี่ไอเดียก็คือเราต้องบังคับทิศทางของอากาศเย็นที่วิ่งเข้ามาก็โดยใช้แผ่นอลูมิเนียม2แผ่นนี้โดยที่เราจะมาติดกันในรูปประมาณอย่างนี้คือบังคับให้ลมมันเข้าในทิศทางที่เฉียงกันหน่อยแล้วพอมันเข้าไปตรงกลางมันก็จะได้วิ่งล้อมรอบกองไฟแล้วมันจะได้หมุนเป็นเกลียวอากาศแล้วก็ลอยขึ้นไปโดยที่จะได้เห็นเป็นพายุไฟที่หมุนวิ่งขึ้นไปได้แต่คราวนี้เนื่องจากมันร้อนใช่ไหมเราก็ต้องระมัดระวังหน่อยก็อาจจะต้องมีถาดโลหะวางไว้แล้วหล่อน้ำไว้นี่หล่อน้ำไว้เพราะว่าความร้อนจะได้ไปทำให้น้ำมันอุ่นขึ้นมาหน่อยจะต้องไม่ลวกมือเราเลยเท่าไหร่เอานี้ไว้วางไว้ตรงกลางแล้วเดี๋ยวเราจะจุดไฟตรงนี้ใส่เชื้อเพลิงแล้วกันนะแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจุดไฟได้แล้วก็เราจะเอาเขาเรียกอะไรนะไอฟอยล์อลูมิเนียมเนี่ยทำให้มันโค้งๆก่อนเอาขวดมาพับรอบขวดนะให้โค้งๆหน่อยโอเคได้โค้งหนึ่งอันแล้วก็ได้โค้งเอาอีกอันมาให้โค้งๆเหมือนกันนะได้2อันที่2แล้วก็เราจะมาล้อมอย่างนี้นะไม่ได้ปิดงี้นะแต่ว่าเฉียงกันหน่อยให้ลมมันเข้าคนละด้านลมเข้าจากด้านนี้ทีนึงด้านนี้ทีนึงอันนี้เพื่อให้จับง่ายและขยับง่ายแล้วก็ถ่วงน้ำหนักด้วยแล้วก็เอาอะไรวะเนี่ยคลิปหนีบผ้าหนีบไว้นี่เป็นที่จับแล้วก็เป็นตัวถ่วงด้วยเห็นไหมคลิปหนีบผ้าแล้วเราก็เริ่มไปวางนี้แปะนี้ไอ้คลิปหนีบผ้านี่มันจะเป็นไม้ด้วยมันก็แช่น้ำคล้ายๆทำให้ชื้นแล้วก็ระบายความร้อนไปด้วยแล้วก็ไอ้ส่วนโลหะนี่ที่มันแช่น้ำก็ระบายความร้อนให้น้ำไปด้วยก็ดีขึ้นคราวนี้เราก็จะเริ่มจุดไฟเดี๋ยวขอปิดแอร์แป๊บนึงด้วยครับดีไม่เอ่ยคราวนี้ลองติดไฟโดยยังไม่มีไอ้แผ่นนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันก็จะติดไหมโอเคไฟจากแอลกอฮอล์มันดูยากหน่อยร้อนใช้ได้แต่ว่าตอนนี้เปลวไฟก็อยู่เตี้ยๆนี่นะไม่เห็นอะไรใช่ไหมนี่เราก็จะบังคับให้ลมมันเข้าแล้วอันนี้อาจจะถ่ายดูยากหน่อยนะต้องดูข้างๆเห็นไหมอันนี้เราจะบังคับให้ลมมันเข้าไปจะเห็นว่าไฟมันสูงขึ้นไหมสูงไหมเอ่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไฟถึงระดับนี้นะถ้าเกิดเอาไฟออกปุ๊บมันจะลดต่ำลงนะแต่ถ้าเกิดบังคับให้ลมเข้าเป็นเกลียวปุ๊บมันจะสูงขึ้น
ลองดูถึงมันขึ้นถึงระดับแถวๆเนี้ยขึ้นมาจากที่นี่มันขึ้นมาวึดมาตรงนี้ประมาณนี้แล้วถ้าหนูดูดีๆจากด้านบนหนูจะเห็นเกลียวเป็นไฟเป็นเกลียวคราวนี้ก็เดี๋ยวให้ทุกคนมาทดลองเองกันละกันนะ